สำหรับวันนี้นะคะ Apple Show จะพาทุกๆคนเข้าป่าไม่ได้ไปล่าเสือดำแต่ว่าเข้าป่าไปเล่นเพลงวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าจาก Max Gen มานะค่ะก่อนจะไปเล่นเช่นเคยเราต้องตั้งสายคูเลเล่ของเราให้ตรงซะก่อนนะคะหยิบเครื่องตั้งสายมาแล้วตั้งเลยสายที่อยู่ล่างสุดสายที่หนึ่งโน้ตตัว A สายที่สองโน้ตตัว E สายที่สามโน้ตตัว C และสายบนสุดโน้ตตัว G ตั้งตรงปุ๊บปิดเครื่องตั้งสายและเราไปรู้จักคอร์ดที่อยู่ในเพลงนี้ด้วยกันเลยค่ะคอร์ดในเพลงนี้นะคะ Apple ได้ดัดแปลงออกมาให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นและใช้เพียงแค่6คอร์ดก็เล่นได้ตลอดทั้งเพลงวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าแล้วเราเริ่มต้นจากคอร์ดแรกเลยคือคอร์ด A minor นะคะนิ้วชี้นะคะอยู่ที่สายที่4ช่องที่2และดีดทุกสายเลยต่อมาคอร์ดที่2นะคะคอร์ด C ค่ะคอร์ดหากินของเรานะคะนิ้วนางวางไว้ที่สายที่1ช่องที่3คอร์ดที่3นะคะคอร์ด F ค่ะนิ้วชี้อยู่ที่ช่องที่1สายที่2และนิ้วกลางอยู่ที่ช่องที่2สายที่4และก็เป็นคอร์ด D minor ค่ะเราไม่ต้องทำอะไรมากอยู่ที่ F ค้างเอาไว้และเอานิ้วนางมาวางไว้ที่สายที่3ช่องที่2ช่องเดียวกันกับนิ้วกลางนั่นแหละตามด้วยคอร์ด G ค่ะนิ้วชี้นะคะอยู่ที่นี่เลยช่องที่2สายที่3นิ้วกลางอยู่ที่ช่องที่2สายที่1และนิ้วนางอยู่ที่ช่องที่3สายที่2ปิดท้ายด้วยคอร์ดสุดท้ายคือคอร์ด E7 หลายคนน่าจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับคอร์ดนี้เท่าไหร่นักแต่มันไม่ได้ยากเลยนะนิ้วชี้อยู่ที่นี่ค่ะสายบนสุดนะคะสายที่4ช่องที่1นิ้วกลางอยู่ที่สายที่3ช่องที่2และนิ้วนางอยู่ที่สายที่1ช่องที่2เหมือนกันดีทุกสายนี่คือเอาแบบง่ายสุดๆเลยนะใครอยากเล่นนะคะแล้วรู้สึกว่าเราเป็นมือใหม่เราดีดลงอย่างเดียวไปเลยค่ะดีดลง4ทีนะแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดจาก A minor มาเป็น C เป็น F แล้วเป็น D minorและก็ได้อินโทรแล้วอันนี้แบบง่ายสุดเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยากเล่นแบบลงลงขึ้นขึ้นลง A minor ค้างไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เล่นเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงแต่เราจะเล่นเร็วขึ้นมานิดนึงแล้วก็ทำลงลงขึ้นขึ้นลงเนี่ย2รอบแล้วค่อยเปลี่ยนคอร์ดนะคะตึงตึงตึงท่อนร้องท่อนเวิร์สนะคะใช้เป็น A minor นะคะขึ้นต้นเลยนะคะเราจะดีดเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงกันละกันเดี๋ยวลองทำดูนะ3 4ลงลงขึ้นขึ้นลงลงร้องวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าเป็นคอร์ด C คอร์ดละฉันเจอนกคอร์ดละ2รอบนะมันถามฉันว่าจะไปไหน A minor แล้วก็เป็น Cฉันจึงตอบตรงคำว่าตอบอยากไปให้ไกลเป็นคอร์ด F ไกลเกินกว่า E7 ที่ฉันเคยไป A minor oh, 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 คอร์ด G oh, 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 A minor แล้วก็เป็นคอร์ด E7ลงท้ายด้วย A minor อีกรอบหนึ่งแล้วก็ร้องถ้าเราเหนื่อยล้าเพลงนี้นะคะมันไม่มีคอร์ดที่วนซ้ำกันเป็นลูปตามปกติแบบที่เราเคยฝึกกันสำหรับทุกๆคนที่เป็นมือใหม่เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้ต้องเห็นคอร์ดต่อไปเสมอและเราจะเปลี่ยนคอร์ดได้ทันนะคะถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินสองรอบเหมือนเดิมลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วเป็นคอร์ด F เข้าป่าไปแล้วนะอย่าน้อยก็ไม่ต้องสี่คนใจร้ายคอร์ด G เธอคนที่ไม่มีน้ำใจไม่มีเยื่อคอร์ด F ใหญ่ให้คนเคยรักกันสี่ใจร้ายอย่างเธอคอร์ด G ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว A minor เพื่อเธอเหงาขึ้นมา F จะได้กลับมารักA minor กันนะตัดตัดตัดนี่ก็คือ
ตัววันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าขอสีอันนี้ก็จะเป็นท่อนเวิร์สรอบที่2นั่นเองพอจบท่อนเวิร์สที่2ปุ๊บนะคะเราก็จะวนลูปกลับมาที่เราปวดร้าวก็คือท่อนที่ร้องถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่านะคะอย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอวนกลับมาจะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะแสดงว่าถ้าเราเล่นนะคะเวอร์สที่1มาจนถึงท่อนก่อนฮุกแล้วก็ท่อนฮุกได้แสดงว่าเราก็จะเล่นเพลงนี้ได้จบแล้วนะคะเพียงแค่หัดจับคอร์ดให้ได้แล้วก็เลือกวิธีการเล่นเมื่อกี้นี้ Apple เล่นเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบบโซโล่หรือว่าแบบท่อนอินโทรที่ Apple เล่นไว้ต้องดูคลิปนี้ค่ะดีช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อในช่อง Super Apple Show นะคะ Thank you for watching Mahalo Bye bye